เดี๋ยวเราไม่ย่างหมูก่อนนะครับนี่หมูที่เราซื้อมาเราหมักเรียบร้อยนะครับหมู3 ชั้นเอาชิ้นเล็กก่อนอย่าเลย